วันนี้จะอยู่ในเกมสปีดนะครับเดี๋ยวต้องเพชร3 สีทองต่อไปกดเลยแข่งกัน3 คนทีมป่ะทีมเอาหัดไก่มาเล่นอีกแล้วเราหัดไก่มาเล่นจะนำเขาได้เปล่าวะโอ้โหเรา10 กากที่เป็นคนเดียวคนกากสุดก็ไม่ใช่ว่าจะแพ้นะเด้อนั่งของนี่แหละสบายใจพออีกแน่จริงก็พูดเลยจะโชว์การเล่นสปีดที่เหมาะสมสปีดที่ดีต้องเล่นอย่างนี้ครับผมความหวังโอ้ยจะชนกันทำไมวะเนี่ยทีมเดียวกันเอาวะความหวังหมู่บ้านที่ใครก็ไม่รู้ไปยุติค่ะเอาวะมาก็ไม่ได้ที่5 ที่ 6รถกากที่เป็นเนี่ยตัวเหมือนมาเลี้ยวตอนเนี้ยแทนที่ตอนโค้งมันจะเลี้ยวมาเลี้ยวตอนเนี้ยเจริญเด้อต้องที่ 2คุณผู้ชมครับผมต้องที่ 2ยอมให้สมกันละเหมยได้ที่ 2หรอกเอาว่ะคุณผู้ชมเอาว่ะได้ที่ 2เป็น8-6โอ้โหมาก็คะแนนทำดีนะครับเป็น24 คะแนนติดก่อนเหรอแล้วขอตัดภาพไปยังเกมที่ 2เลยนะครับจังหวะนี้แล้วก็มาอยู่ในแบบนั้นนะครับแบบที่เล่นหลายคนนะ4 ด่านนะครับผมเปลี่ยนรหัสมาแล้วครับแล้วครับจังหวะนี้ผมก็มาแข่งครับผมยังไม่เจออีก2 คนนะครับ2 คนนั้นไปเจอใครก็ไม่รู้เดี๋ยวมันจะสุ่มด่านเจอถ้าเกิดใครได้เกมนี้ก็รู้ครับมันคือด่านอะไรอะด่านที่คัดคนออกอะแต่จังหวะนี้ผมก็ต้องเล่นนะครับผมเกือบลืมอัดวิดีโอแล้วเว้ยแต่ดีที่ผมยังเห็นสีแดงๆอยู่ถ้าดิฟกากไปหน่อยก็ขออภัยนะครับเพราะรหัสเนี้ยมันดีเกินเหตุเอาวะเข้าเส้นชัยชนะแล้วครับผมดิฟโชว์1 ต่อครับผมอันนึงคุณผู้ชมครับผมอยากเจอไอ้เด็กชมเมยว่ะดูดิมันจะสู้ผมได้เปล่าอยากเจอชมเมยอ่ะเอาคลิปจริงๆแล้วแจกชุดจริงดิไปอะไรพัดลมแกะให้หน่อยขอโทษนะครับที่มีเสียงมาอภัยด้วยขออภัยนะครับผมจะเปลี่ยนรถดีบอลให้ผู้ชมเอารถครับเคสเปลี่ยนดีกว่ามาดูกันดีว่าใครจะชนะไปแล้วเข้าไปไหมเรามาดูกันนะครับขอตัดภาพไปยังเกมมาเลยกันนะครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมงานนี้ผมเจอสมเมยแล้วครับเห็นไหมครับข้างๆผมอะใกล้หมู่ลอยฟ้าสมเมยครับผมเอาละครับหมู่ลอยฟ้าเปิดหน้าหมู่ลอยฟ้าเปิดโชว์หน้าหมู่ลอยฟ้าก่อนก็ไม่อยากสมโมดีซีครับหมู่ลอยฟ้าจะเจอเด็กกระโปรงครับผมขอโทษที่นิ้วบังเลยนะครับเพราะว่าแบบผมไม่รู้ว่าจอยอยู่ตรงไหนไงนั่นขอปิดกล้องเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอสมเมยกันเลยโอ้ยกดไม่เพอร์เฟกต์เลยกดไม่ทันแต่สมเมยมันก็ได้อยู่นะเอาวะจากที่โหลกลายเป็นที่ 1
แป๊ดหมู่เลยปะเอ้ยสมเหมยนี่มันพูดมากจังวะแป๊ดเอาวะครับคุณผู้ชมบอกครับถ้าสมเหมยเจอกับผมสมเหมยไม่มีทางสู้ได้สมเหมยตกรอบแน่ตาเนี้ยเอาวะอากิฟสมเหมยที่โลเอาวะสมเหมยมาที่สี่สมเหมยบอกกูรอดแล้วเอาวะสุดสีมากคู่นู้นดิฟโชว์ครับผมเป็นไหมครับผมมาคนจริงผมไม่ใช่คนห้าวแต่ผมมาคนห้าวเดาจากกระดาวโยโอ้โหก็บอกแล้วครับผมมันเทพอะฮะเอาเลยครับสมเหมยดิฟรอยังไงพวกมันก็มาตามผมชัดครับไม่น่าดิฟรอเลยไปแล้วสมเหมยตกรอบไปได้ชุดจินตกรอบแล้วได้นี่พี่พรเล่นอันนี้เล่นหน่อยที่หนึ่งว่ะแฮกรางวัลทำไมไม่ได้เพราะไม่เต้นปีไปที่กิจกรรมก่อนเสียงพูดดังเลยอะนั่นแหละแล้วก็รับนะครับเสียงเกมดังไปนิดก็ปรับดิขับเร็วๆนะไปเล่นแล้วผมไม่เจอครับไม่เจออีกคนนึงได้เอาครับจังหวะนี้น้องผมตกไปแล้วครับเข้าไปในตกอันดับไปที่เรียบร้อยเอ้ยอะไรวะประยุกต์แฮกรางวัลหาประยุกต์กันทุกคนแล้วกดแกงแร่แล้วลูกไม่เป็นไรลูกได้จะดูให้เราก่อนถึงวันนี้เราก็กำลังไปนะครับรถผมอะน่าจะกากสุดละมั้งเติมเกมนะครับแหลกชิปเป่งเลยคุณผู้ชมสกลินดาวไลท์ติดหมึกแซงเอ้ยประยุกต์ที่เท่าไหร่วะดิฟทำไมน้องคนนี้เขาไม่ให้ดิฟเกมนี้ครับบอกแล้วการเป็นโปรเพลเยอร์ในเกมสปีดง่ายๆครับถ้าใครไม่อยากโปรเพลเยอร์ก็โปรก็ได้นะรับรองโดนแบนแน่ๆผมไม่ชอบโปรเพลเยอร์เท่านั้นแล้วได้ถูกคัดออกไป1 คนแล้วนะครับตัวเหมยถูกคัดออกคนแรกเลยครับในทีม3 คนเนี่ยไม่รู้เป็นโรคอะไรกาที่เป็นเลยเองเล่นไม่ครบไงลิ้นต้องเล่นครบ1 2 3 4ถึงจะได้ชุดขอโทษถ้าลิ้นเองเจอหมู่เลยป้าเองเลยไม่ผ่านเลยโชคร้ายไปหน่อยนะดอยเจอคนอย่างพี่เข้าไปอะเรียบร้อยอย่ามาฆ่าไว้ลิ้นไม่คิดได้ชุดปะลิ้นเองเจอหมู่เลยป้าไปแพ้เลยขอโทษด้วยเด้อเอาเล่นมาเล่นอันนี้กับน้องก่อนดิมันจะได้ชุดมันไม่ได้ไปเองจะไปไหนก็ไปมึงไปจิ้วอ่ะได้กับพี่ลินแข่งกับพี่ลินมาเจออาทิตย์แล้วใช่ไหมได้ชุดแล้วชนะไม่ก็ได้หนูเอาชนะทำไมอ่ะช้าคนยังหมู่ลอยฟ้ามันโหดครับคุณผู้ชมเฮ้ยพอแล้วถ่ายรูปเลยที่เป่งเลยเสียงดังมากเลยที่1คงเป็นหนูใช่ไหมอากิฟที่1เป็นหนูอุ้ยด่านนี้หนูเล่นเป็นมันตอน อากิฟด่านนี้หนูเล่นเป็นหนูไปดูกับพี่ทำไมอะลูกไปนั่งตัก
ไอ้เก่งนะอย่าลืมนะกดฟ้าเลย กระปกนี่หมู่ที่หนึ่งลูกตัวเองไว้ก่อนเอาเป็นปลาไหลเอ้ย ไม่เอาชี้สี่มาหรอ ใช้ตีใส่เติมนะคะ เอาเองอยู่ข้างข้าหรออย่ามาเบียดได้ป่าวะ ใครเบียดอะฮะ เหลืองเนี่ย ตกโอ้ยเวรบันไลเอ้ยถ้าลิมแพ้เจ้าชีสนี่เป็นน้องเจ้าชีสเป็นแบบเวรบันไลเอ้ย หน้าร้านพัดลมอยู่200ถือไว้ อาจิ๊บตรงใจแพ้เหรอ เน็กรถเหลืองมันเบียดก็จะไปด่าไม่รู้ดิอาจิ๊บตรงใจแพ้เหรอเฮ้ยทางนี้จะแพ้ทำไมอะ ก็รถเหลืองมันเบียดนะ รถเหลือมาเบียดก็เบียดมันกลับเซ มีรถฟ้าเบียดอีกไปยืนเลย ก็ชี้ทำไมก็ชี้ไม่คนไหนเราได้ โคตรกากเลย ที่แบบนี้นะที่โลอ่ะ ที่หนึ่งผมเป็นหมูตายหายเห็นไหมครับ บอกแล้วค่ะคุณผู้ชม ถ้าใครอยากเล่นแบบเหมือนผมต้องไปหาโปรเพลเยอร์มา ผมแรงฮิโรอิรอเล่นไม่มีแรงโนวาก็รอเล่นอีกผมแรงไอ้นี่ซีเวอร์มั้งที่แน่ไม่ใช่บอลนะฮะเว้นค้างกระเทียน อยู่ไปไหนกัน หมูค้างนิดนึง หัวแล้วไม่แพ้ โอ้ยหมูลำตกก็ได้แบบเมื่อกี้แบบเครื่องค้างหมูที่สับยังดีนะครับคุณผู้ชม ยาก โอ้แพ้ละ มาแล้วครับผม นี่แต่รถมันกากมากเลยเอ้ยมานี่ก่อนพี่พอสออกอีกแล้วเดี๋ยวโดนแน่ ออกบ่อยเหลือเกิน ไม่เป็นไรลูกอุ้ยงั้นแม่ไม่ให้เล่นนะ เขาตัดภาพไปยังที่ตอนนี้ค้างครับเขาตัดภาพเลยนะครับ เอามือมา แล้วครับตอนนั้นผมก็เล่นแมป4 คนเสร็จตอนนี้มาเล่นกับพวกอาน้องๆนะครับเล่นกันครบเป๊ะๆเลยอะตัวแมปถึงโน้ตเจ็บคออะไรอากิฟอย่ามาที่หนึ่งเลย อย่างนี้เน่าเลยนะ เอาแล้วมูแล้วว่ะ แพ้หรือแล้วเนี่ย ก็แพ้ไง หมูรอด้วยนะเดี๋ยวน้องไม่เน่าหรือเปล่า รู้แต่ธนชิตอะ เดี๋ยวเขาก็พุ่งเข้าไป ธนชิตมาทีนึงแล้วปังไปแล้ว อยู่หลังพี่พอสไม่เป็นไร เขาเล่นเก่งหรือวะ ให้น้องมันมาใกล้ๆให้มันได้เข้าอ่ะ เข้าที่3ใช่ไหม พี่เพชรก็กดเตะเหรอน้อง แต่ไม่รอเองก็พอ พี่เพชรรอลูก แต่พี่เพชรไม่รอไอรินครับนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมถ้าเกิดใครอยากเล่นเป็นผมเนี่ยต้องใช้กดตรงนี้ด้วยกดตรงเบรกเนี่ยมันจะแรงเพราะว่าฮีท หวานหวาน หมอนถ้าดูหมูหมอนบ้างดิหมูไม่อยากหมอนตรงนี้ต้องเก็บในโต๊ะไว้ตรงเนี้ย ไม่มีว่ะ ไม่มีวางก็ไม่ต้องขึ้นตาชิ้นที่3ว่ะไอเจตเตอร์ ติดมือ ติดมือจ้าติดมือคุณผู้ชมติดมือตัวเหมือนอยู่กับเจ้าชีสว่ะ เดี๋ยวชนะพุ่งแน่เลย ผมว่าชนะจริงสแว็กไม่เล่น เฮ้ยแม่งพอแล้ว เบรกถอยหลังนี่ดูดิคนเกรียนเนี่ยต่อถอยหลังเข้าอย่ามือลั่นนะลูกอยู่ไหนวะเนี่ย
ม่งเองจะเข้าที่หนึ่งไอ้โจ เอาไหมค ไอ้ รับ แม่ง ถอยหลังครับ มาแล้วชนะมา ชนะมาแล้วว่ะ ชนะเข้าเชื่อกูไหม เชื่อดิ นั่นไง นั่นไงเวนชนะครับ มาแล้วไม่เป็นไรเข้าไปดิพี่บอลเธอพี่บอลเธอ เสมอไม่เข้าคนเดียวเสมอไม่เข้าคนเดียว ต้องไปรับของอ่ะเดี๋ยว ว่าพี่เชื่อมาชนะเข้าไปแล้วอ่ะใช่ไหมเข้าจริงๆอะไรชนะชิด พิมพ์เลยพิมพ์ชนะไม่รอคอส พี่คิดว่าใช่ไหมชนะต้องเข้าว่าเลยแต่ไม่รอเสมอ ชนะไปทำงานแล้ว เหรอต้องตาเดียว ลูกเลิกด่าเลยลูกเฮ้ยไม่ลองทวนดิเขาจะมาอีกปะ ขอชวนเพื่อนแป๊บนะครับ พี่พอดเลิกงานยัง ทำงานโอ้ด่านนี้ผมถนัดเลยครับคุณผู้ชม ดูนี่ออฟไปยัง ไม่เล่นหรือเปล่าล่ะอัพอืม มาเลย ไปเลยอืม ลูกกดเลยค่ะ พวกเรียนหัวเลยครับจังหวะเนี้ย เลยเหรอ โหลินดูดูดิ ขอสู้ๆนะ มีของเดียวเองชนะเองมาชอบกระสุนนะ น้องก็ไม่ชนะหรือวะ คุณผู้ชมโอ้โหหุ่นเป็นติ๊ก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 เลยคุณผู้ชมเอาแค่ตัวเมาอะไรไม่เห็นแล้วดูดิเฮ้ยด่านว่าชอบแบบนี้ว่ะแต่ตอนหมุนแล้วแบบเครื่องมันสโลว์โมเตตแต่เล่นเกินนะครับเดี๋ยว เครื่องเองอะค่ะ เครื่องกับผมไม่ช้าคือเครื่องผมช้า แต่ร้อยลีลาแสงเจ้าชีสได้แล้วนะครับไอ้เสมอ แต่ถ้าใครไม่รอเขาเลยน่าคิดนะ โดนเตะใช่ไหมคะไม่รอพอตล่าชีสแต่ยิงไงคุณผู้ชมขอต้อนรับคือไอแรนอยากมีแฟนแล้วทั้งใจโอ้ยโอ้โหเอาละครับตอนนี้ก็ถือว่าแข่งกันอยู่4 คนที่1ก็ไม่ใช่อะไรใช้ไรกว่าเดิมก็หมู่ไงล่ะเสมอเอ้ยเขาแซงเราได้ไงวะแต่เราก็แซงเขาคืนได้เอ้ยอะไรจะแซงเหรออย่ามาเกลียนต้องเกลียนคนข้างๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาแซง ลูกอยู่ไหนเนี่ย เอาการเบียดกันไปแล้วครับจังหวะนี้สะบัดต่อเอ้ยติดมือจ้าติดมือทางจินเตยสมเหมือนกับเจ้าชีสเป็นอะไรกันวะเนี่ยช้าชิบเป่งเลยนี่หมูมาทางลัดจ้า เฮ้ยพอเซล่าคิดมาแล้ว พอเซล่าชีสหรือสมเหมยอากิถ้าเกิดไอ้ดอยเข้าที่1เตะเลยนะ ดูนิด ลุมกระทืบเลย ไม่ต้องเตะลุมกระทืบเลย ไม่เป็นไรหรอกลูกกระดอยมันอยู่ใกล้ๆกันเข้ามาใกล้ๆแล้วก็เข้า ไปจ้านะจ้ามาคุ้นๆนะที่ได้ถือว่าคุ้นไอ้ห่า โอ้พี่เพชรเจอเลยจ้ะ เฮ้ย มาว่ะเฮ้ยลูกเข้าไปแล้วเย้ คุณน่ะชัดเจนค่ะ เข้าแล้วจะคิดเป็ดก่อน เดี๋ยวน้องไง อยู่
ตอนนี้ก็ไม่ได้นับนะเพราะดอยที่หนึ่งอะกดไลค์บอกแล้วครับหมูเก่งอยู่แล้วแต่ส่วนเหมยมันกาครับผมถึงมันได้ที่หนึ่งก็ไม่นับอยู่ดี เพราะว่าเขารอเจ้ามอสซาเรลล่าชีสกันครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับติดใจผมต้อง3-4แล้วว่ะ อ้าวทำไมเป็นนกเนี่ย ลูกมีตังค์9,600เลยยังเลยอ่ะอีก2 รอบลูก ต้องรักชอบแบบนี้ขอจากนี้มาขอ เลือกดิลูกเลือกด่านนี้เหรอ แบบนี้แหละอย่างนั้นเลยน้อง อันไหนวะ ค่ะ โอ้ด่านนี้พี่ก็เล่นเป็นอะเมื่อกี้ถ้าเกิดจะเรียนนี้ไม่รอพอสเตะเลยนะ เลือกด่านนี้เหรอ ถ้าเรียนไม่รอพอสเองโดนเตะแน่เลยตาเนี้ยแม่งที่เองโดนเตะอะ หันพัดลมมาขวานิดนึงดินิดเดียวเอา เองโดนเตะแน่เลยถ้าเกิดเองไม่รอจะชีตอะอยู่ที่หนึ่งอีกแล้วอะ แม่งบอกว่าให้ซื้อชาให้เองด้วยให้จะกิน เอาเหรอซื้อดิเอาที่ใช่ไหม ตังค์อยู่ที่อายุ ตามที่อ่านที่จิบ เฮ้ ซื้อเลย ยพี่ป๊อปเพอร์เฟกต์คนเดียวเลยนะ หนูจะเสร็จเลยไหนบอกจิ๊บจิ๊บก็เสมอพูดเยอะตอนเริ่มเกมด้านหลังนี่เรื่องข่าวว่าไม่จิ๊บจิ๊บนะเนี่ยลินเนาะ อยาก แล้ว ล เส อง มอ ข้างล่างมั่งอ่ะ เสมอจิ๊บจิ๊บด้านล่างก็ดีเหมือนกันนะแต่มันจะมีทางให้ขึ้นอ่ะเนี่ยจิ๊บเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีทางให้ขึ้นด้านล่างอ่ะ โอ้โหอ๋อข้างบน ลิน ดีกว่า ทำไมบอกจิ๊บจิ๊บอ่ะแต่ได้ที่ 4อะไรวะ พี่ป๊อปสู้ๆนะ ทุกคนครับงงกับเสมอไหมครับคุณผู้ช มัน ม ขึ้นข้างบนได้ไม่รู้ดิ มันก็ขึ้นได้มันเท่าไหร่ขึ้นอะเนี่ยขึ้นทางเอียง ไม่ใช่ข้างบนกำแพงเมื่อกี้เอง ก็ใช่ไง ขึ้นปยัง ขึ้นแล้ว นั่นแหละ ไปทางนี้กันครับคนอยังหมูไม่เคยกลัวอะไรครับผมก็หมูมันโหดอยู่แล้วอะครับคุณผู้ชมใครอยากมีหนูก็ทักมานะไอดีเนี่ยหมูลอยฟ้าแล้วก็รักคืออะไรอีกไอดีนึงอะที่เอาอยากเจอไอดีเทพหรือไอดีกระโปรงก็ทักมาเลยอ้าวติดเงือเหรอติดเงือ หาเรื่องเหรอ หาดิสมอนที่3อะเอาเดฟด่าดิพอตามไม่ทันแล้วใช่ไหมถ้าเกิดไอ้ดอยเข้ากระทืบเลยนะ ดอยต้องรอน้องด้วยนะ ไม่ต้องมันก็ได้สปีดมาสเตอร์ดิปเตอร์ อีกหนึ่ง ใครกินดิปเตอร์ก็พร้อมครับ เฮ้ยขึ้นกำแพงก่อนขึ้นกำแพง มันจะขึ้นเป็นไงขึ้น ยังไงวะขึ้น ก็อย่าผีฟ้าได้แหละขึ้นได้ละบ้าไปแล้วนี่มันเกมนินจาเต่าหรือนินจารถวะเนี่ยเบรกอันหน้าหมูไม่เคยติดงูติดแต่มือโอ้ยขวางทางอะ เส้นชัยอยู่ไหน เส้นชัยอยู่ข้างหน้ามั้งอีกนานกว่าถึงเส้นชัยอะ จะได้เข้าเฮ้ยถึงแล้วไหมจอด จอดนิดไม่เนี่ยอลิมพี่ปั่นอยู่อีกห้ามแซงพี่นะ อลิน พี่ติด มาแล้ว อลิมพี่ติดอลิมพี่ติด เบรกด้วยเลนเบรก เบรกไม่ทัน มันไปยังไงเลย เออ
ลินมันฟอร์ม เกลียน ฟอร์มมัน เกลียนคุณผู้ชมครับรายงานเสมอครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณเล่นเจอเสมอให้รายงานมันทันทีมันโกที่เป็นฟอร์มครับผมเสมอมันฟอร์มครับที่เสมอฟอร์มชื่อจริงชื่ออะไรอยู่ เขาไม่ นะ โลเขาไม่โลบอกแล้วว่า เองมั้งฟอร์มอะที่หนึ่งหลายรอบมันเนอะ โลกเลยอีกด่านหนึ่งครับ เอาก่อนเลยเอาเปล่าเขาก่อนเลยเอาเปล่าไหมคะ โอ้โห ก่อนนี้ก็ได้เจ๊ กดเลย ขอตัดเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเพชรตามสีทองด้วยนะครับ